สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาเล่นน้ำครับเป็นน้ำตกคลองมะเดื่อครับลองชมบรรยากาศกันดูเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะครับน้ำกำลังน่าเล่นมากเลยครับน่าเล่นน้ำมากครับชมอีกครับเพื่อนๆครับมาอีกหนึ่งคันครับคันครับคันครับได้ดีครับคันนะครับชมรถทรงเตี้ยครับรถต่ำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับคันนี้นะครับชมดูนะครับเรียบร้อยถอยหลังแล้วครับลองดูนะครับครับลุ้นครับมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไหมครับลองมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆกันนะครับอันนี้ก็พยายามที่จะหาร่องน้ำนะครับขึ้นครับขึ้นไหมครับลองดูนะครับผมเอาใจช่วยดูครับเอาใจช่วยนะครับลุ้นดูเพื่อนๆร่องน้ำนะครับตอนนี้ก็กำลังร่องน้ำไม่รู้ดับหรือเปล่านะครับน่าจะดับแล้วนะครับน่าจะดับแล้วนะครับน่าจะน็อกนะครับก็อาจจะน็อกนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้แป๊บทีครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อนนี้ก็กำลังหาวิธีกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาโฟร์วิวมาลากนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถของเพื่อนๆนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับจะมาลากนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถนะครับโฟร์วิวมาช่วยนะครับเพื่อที่จะลากจูงขึ้นนะพี่เพื่อนๆครับลองมาชมกันดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับลองมาชมกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็มีทีมงานนะครับเข้ามาช่วยลากนะครับมาลุ้นเอาใจช่วยกันนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูนะครับตอนนี้ก็หาวิธีทางเกาะนะครับเกาะท้ายนะครับเพื่อที่จะลากจูงมันขึ้นมาครับก็เป็นน้ำใจของเพื่อนร่วมทางนะครับเพื่อนร่วมเที่ยวครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะครับก็จะเป็นการลากจูงนะครับเพื่อนลองชมนะครับครับตอนนี้ก็พักยอดครับลากขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองชมดูนะครับครับการลากจูงนะครับจากรถชมรมโฟร์วิวนะครับครับตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ทางนะครับเพื่อนๆกำลังเคลียร์ทางนะครับลองมาชมกันดูเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มีนะครับก็มีกองเชียร์นะครับคุยแล้วครับตอนนี้ครับลากลงขึ้นจากกองนะครับแต่ไม่มีอะไรครับไม่ต้องคิดมากนะครับไม่มีอะไรเพราะว่ามีทีมงานมีคนช่วยเหลืออยู่นะครับมีทีมงานคอยช่วยเหลือนะครับก็ขึ้นไปได้ดีครับขึ้นไปอีก1 คันนะครับเพื่อนๆลองมาชมคันนี้ดูนะครับโอ้คันนี้ก็ฮอกลุยครับยอดครับเยี่ยมมากครับตอนนี้ก็พาขึ้นมาแล้วครับก็นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้านะครับโฉมหน้าของที่เข้ามาช่วยนะครับเข้ามาช่วยรถนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับก็เข้ามาช่วยที่ท่านหนึ่งนะครับ
ำหรับคลิปนี้นะครับก็มาไลฟ์มาให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆชมใหม่นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆ